สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Temple Hard Dance Skibby ครับผมวิลเลียมครับรับบทเป็นเทมครับผมเอสครับรับบทเป็นโป้ครับผมตุ้ยครับรับบทเปปเปอร์ครับผมโฮงครับรับบทเป็นดีแลนครับผมนัทครับรับบทเป็นจุนครับสวัสดีครับเลโก้ครับรับบทนาโนครับเรียกว่าได้ทำอะไรเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็นอกจากได้เป็นศิลปินแล้วก็ยังได้เป็นนักแสดงด้วยก็รู้สึกว่าได้รับโอกาสอะไรมากมายเยอะมากเลยครับปีที่แล้วเป็นปีที่โฟกัสเรื่องวงการบันเทิงเต็มตัวครั้งแรกเพราะว่าก่อนนี้เราก็ทั้งแบบเรียนนักแสดงแล้วก็ว่ายน้ำเนาะแต่ว่าหลังๆมานี้ก็โฟกัสเรื่องการเป็นนักแสดงหลักๆครับก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็รู้สึกว่าพอเป็นนักแสดงแล้วก็เราได้ทำสิ่งเราชอบมันคืออีกศาสตร์หนึ่งครับแล้วก็ได้เรียนรู้อีกแบบหนึ่งว่าการที่เราจะแสดงนั้นเป็นยังไงบ้างหรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครบ้างก็เหมือนเยอะมากๆเลยครับที่ได้เปลี่ยนครับผมก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรใหม่ๆที่ตัวเองไม่คิดจะได้ทำครับเพราะว่าเหมือนถ้าใช้ชีวิตเป็นเด็กมหาลัยธรรมดาก็คงไม่ได้แบบมีโอกาสมาทำงานหรือว่ามาสัมผัสโลกที่กว้างใหญ่ขนาดนี้เร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบว่าได้มาเผชิญอะไรแบบนี้สนุกดีครับเหมือนได้ทำโอกาสอะไรมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วปีนี้ก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามากขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังพร้อมรับเปิดโอกาสที่จะเข้ามาใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยยังสนุกกับการทำรู้สึกว่าเป็นมากกว่าความจริงเราโผล่ในหน้าจอหรือหน้าวงการอย่างเงี้ยครับคือประมาณเกือบ2 ปีแล้วกันแต่ความจริงเราก็เหมือนฝึกซ้อมเพื่อมาอยู่ตรงนี้มาก็หลากหลายปีแล้วแหละครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ความฝันที่เราฝันเป็นจริงสักทีในการแบบได้มาอยู่ในวงการการแสดงอย่างเงี้ยครับผมทั้งได้เป็นนักแสดงทั้งได้เป็นศิลปินนักร้องนักเต้นคือเป็นสิ่งที่เลโก้ฝันมาโดยตลอดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่โชคดีมากที่มันเกิดขึ้นกับเราครับผมอนาคตข้างหน้าก็อยากเป็นอีกหลายๆนักเลยครับผมใช่ผมว่ายังไกลความสำเร็จมากๆเลยครับผมเพราะจริงๆสำหรับเลโก้คืนนี้คือเรียกว่าเริ่มต้นด้วยซ้ำไม่รู้ว่าเริ่มจริงๆหรือยังด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับผมใช่มันก็จะมีความแบบว่ารอคอยอีกหลายๆอย่างเพื่อพิสูจน์การเดินทางของเราอย่างเงี้ยกว่าจะไปถึงคำว่าจุดสำเร็จเลโก้ขอใช้เวลาอีกมากๆเลยครับผมว่าจริงๆก็ยังไม่สำเร็จหรอกครับเพราะว่าอย่างที่น้องบอกมันก็เหมือนจุดเริ่มต้นจริงๆครับเพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มมาไม่กี่ปีเองครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ลองอีกมากมายเลยครับรู้สึกว่าการได้ทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เติบโตขึ้นไปมากกว่านี้ครับอย่างที่บอกครับคือเราเพิ่งเริ่มต้นเลยฮะแล้วก็เหมือนมันก็ยังแบบว่ายังไม่ได้แบบว่าอยู่ในวงการนานนึกออกมันก็มีพี่ๆหลายคนที่แบบว่าอยู่ในวงการมานานได้เจออะไรแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้เราก็เพิ่งอยู่ในจุดเริ่มต้นที่แบบว่ามีอีกระยะเวลาอีกนานมากให้แบบว่าทำตัวให้เก่งขึ้นแล้วก็แบบว่าเอาตัวเองไปอยู่ในแบบว่าสื่อมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะผมก็น่าจะรู้สึกเหมือนเพิ่งเริ่มเหมือนกันครับเหมือนแบบเพิ่งได้เริ่มทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันอาจจะได้ทำมากขึ้นแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอีกหลายความท้าทายที่แบบยังไม่ได้ทำแล้วก็ยังอยากทำอะไรอย่างงี้ครับก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เหมือนเพิ่งเริ่มเหมือนที่ทุกคนบอกนะครับมันเร็วก็จริงครับแต่ว่าด้วยความที่มันมาเร็วนี่แหละมันเลยน่ากลัวเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่ากว่าจะผ่านตรงนั้นมาจริงมันเยอะมากเพราะว่าเราฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกนั่นแล้วก็เช่นผมได้เต้นแล้วผมได้ร้องแล้วผมได้แสดงแล้วซึ่งมันได้ทำเกือบทุกอย่างแล้วก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้เก่งทุกอย่างใช่ครับก็เลยแบบต้องฝึกต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เรียกว่าเป็นขั้นบันไดขั้นแรกมากกว่าที่แบบยังไม่ใช่ success ขนาดนั้นผมว่าในพาร์ทการเป็นนักแสดงอ่ะก็เพิ่งเข้ามาเต็มตัวเนาะก็รู้สึกว่ายังห่างไกลเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในพาร์ทของนักกีฬาเราก็รู้สึกว่าเราก็ประสบความสำเร็จพอสมควรแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามาในเส้นทางใหม่ๆเราก็ต้องมีอะไรที่แบบต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยครับก็เลยรู้สึกว่ายังห่างไกลกับคำว่าประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรเราเหมือนเราไปเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่าคือเราเดินเส้นทางหนึ่งไปจนเกือบสุดทางแล้วเนาะแล้วเรามาเริ่มเส้นทางใหม่รู้สึกว่าเหมือนเรากลับไปเป็นแบบเป็นเด็กอีกครั้งอะรู้สึกว่าแบบเราต้องเรียนรู้เราต้องพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบเหมือนมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรามี passion ในอีกเส้นทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าก็ยังสนุกกับเส้นทางนี้แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังต้องไปอีกไกลเลยครับก็รู้สึกว่าชัดเจนขึ้นนะครับพอได้มาลองทำเต็มตัวแล้วรู้สึกว่าเรามีความแบบ
ทะเยอทะยานในการแบบความมุ่งมั่นในการไปข้างหน้าในการไปให้ถึงเป้าหมายอะไรครับแต่ว่าตอนเนี้ยอาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ว่าก็รู้สึกว่าเรายังอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับเป็นซีรีส์ของเกี่ยวกับไอดอลเนาะที่มีวงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าพาร์ทของการดำเนินเรื่องเนี่ยก็จะดำเนินเรื่องผ่านตัวโปที่เป็นคนในเรื่องคือเป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังแล้วมีประสบการณ์ชีวิตอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยทำให้เราก็เป็นคนที่มีความมาชัวร์ในระดับหนึ่งประกอบกับว่าเราก็ได้เข้าไปทำงานเป็นเบื้องหลังในวงแล้วก็ทำให้รู้ว่าความสัมพันธ์ในวงเนี่ยมันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นอะไรยังไงทำให้เราก็ได้ใกล้ชิดกับเทมซึ่งในเรื่องคือหัวหน้าวงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มันก็มีคอนฟ lict เกี่ยวกับในวงที่ทำให้รู้สึกว่าเราก็ทำให้อยู่ดีมันก็ดึงเราเข้าไปมีบทบาทในตัววงแล้วก็ทำให้เรามีความสัมพันธ์กับทั้งวงอะไรอย่างเงี้ยครับผม สำหรับผมเทมเป็นคนที่ค่อนข้างแตกต่างจากวิลเลียมเพราะว่าเขาเป็นคนที่นิ่งดูเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเวลาอยู่กับเพื่อนหรือว่าอยู่กับพี่โป้ก็เถอะก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตเปลี่ยนไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าเทมจะมีความอ่อนโยนครับอ่อนโยนความนิ่งความผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าวิลเลียมน่ะถ้าทุกคนเห็นจะแบบว่ามีความ energetic ความเด็กๆนิดนึงอยากแบบชอบเล่นชอบนู่นชอบแกล้งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นเทมมันมีความเป็นผู้ใหญ่คิดเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีใช่ครับก็ซึ่งตอนเวิร์กช็อปเนี่ยก็เราหาคาแรคเตอร์นี้ยากเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างจะไกลตัวซึ่งมันมีบางอย่างที่มันรีเลทกันบางอย่างเช่นแบบความซึนความไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เราเอาบางอย่างเนี่ยที่มันรีเลทเอามาเข้าเป็นฟิตอินเป็นเทมได้แต่ว่าแค่มีอีกหลายๆอย่างที่แบบว่าเรายังไม่รู้ว่าคนเนี้ยคือเทมหรือเปล่าเหมือนเราหาใช้เวลาหาเยอะมากในช่วงแรกในการเวิร์กช็อปครับผม ครับก็เหมือนเรื่องนี้ก็ได้รับบทเป็นเปเปอร์ก็รู้สึกว่ามันก็ยากด้วยครับเพราะว่าเหมือนเปเปอร์กับผมก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควรแบบผมตัวจริงก็จะค่อนข้างเหมือนแบบมีแบบดูแบบแอคทีฟดูแบบว่าสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าเปเปอร์จะดูเรียบร้อยกว่าดูอะไรเงี้ยมันก็ต้องเหมือนแบบต้องเป็นตัวละครอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์เลยครับก็เหมือนต้องมีการบ้านกลับไปทำมากขึ้นแบบค่อนข้างเข้าใจมากขึ้นว่าแบบเฮ้ยการเป็นนักแสดงนี่มันต้องแบบทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นแบบสิ่งที่แบบท้าทายแล้วก็สนุกมากในการแบบค่อยๆหาว่ากว่าเราจะเป็นเปเปอร์มันเป็นได้ยังไงอะไรเงี้ยก็แบบดีที่มีแบบพี่ๆพุ่มกับพี่ๆทุกคนแบบว่าพี่ๆนักแสดงทุกคนช่วยด้วยต้องกดตัวเองลงมาเพราะรู้สึกว่าคืออย่างผมก็จะเป็นคนแบบ energy หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเปเปอร์คือแม้กระทั่งโทนเสียงหรือวิธีการคิดอะไรมันต้องแบบเปลี่ยนไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าแบบเราจะได้กลายเป็นเปเปอร์จริงๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบทำกันบ้านเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ดิแลนครับดิแลนเอาจริงๆผมรู้สึกว่าดิแลนเป็นคนที่อย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วว่าพอดิแลนจริงๆแบบเป็นคนที่อ่อนไหวแต่ว่าทำกลางไปนั้นแหละครับเพราะว่าจริงมีสิ่งที่อยากจะแบบปกป้องจากข้างในตัวเองอยู่อะไรอย่างนี้ก็สนุกมากเลยครับอย่างที่ตัวบอกมีพี่ๆแบบช่วยเหลือเยอะมากๆครับเพราะว่าพวกเราแสดงเป็นครั้งแรกด้วยก็เลยคิดว่าแบบบางทีอาจจะแบบเกรงหรืออาจจะกลัวหรือว่าแบบอาจจะแบบว่าไม่มั่นใจต่อหน้ากล้องอะไรเงี้ยก็ได้พี่ๆพุ่งกับพี่ๆเขาเรียกdirector acting coach ครับ พี่ acting coach แล้วก็พี่ๆแบบว่าทีมงานทั้งหมดแบบคอยเชียร์คอยแบบช่วยหรือว่าคอยชี้แนะตลอดเลยซึ่งเป็นประโยชน์มากๆสำหรับแบบเด็กใหม่นึกออกไหมฮะก็เพราะว่ามันก็แบบว่าเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเราด้วยเพราะว่าเราก็เป็นเด็กใหม่อะไรอย่างงี้ก็ทำให้เราสามารถ deliver character ออกมาได้แบบว่าดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันก็มีความคล้ายกันเพราะว่าผมจริงๆก็เป็นคนอ่อนไหวเล็กน้อยแต่ว่าผมก็ทำมึนทำอย่างเงี้ยครับเพื่อกลบเกลื่อนอย่าจัด เอ้ยนั่นแหละฮะเพื่อเหมือนมันก็แบบมันมีความคล้ายกันซึ่งจริงๆผมคิดว่ามันก็เป็นกับหลายๆคนเหมือนกันที่แบบว่าพอกลับไปบ้านแบบว่าอาจจะแบบว่าโอ๊ยอ่อนไหวเศร้าอะไรปัญหาชีวิตรุมเร้าแต่ว่าพอออกไปข้างนอกต้องแบบใส่หน้ากากเพื่อที่แบบว่าหล่อหรือว่าสวยหรือว่าแบบว่าเราอยากให้คนเห็นเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็มันก็มีความคล้ายคลึงอยู่ครับแต่ยากอยู่ครับเพราะว่าดิแลนเป็นคนที่ซื่อตรงแต่แบบว่ากลางอะฮะแบบว่าซึ่งผมก็ซื่อตรงนะแต่ผมก็ไม่ได้แบบผมจะอ้อมหน่อยเวลาผมพูดผมจะอ้อมหน่อยนึกออกปะแต่ว่าดิแลนจะพูดตรงประเด็นแล้วก็พูดแบบจี้อะไรเงี้ยครับผมก็รับบทเป็นจุนนะครับก็รู้สึกว่ามันก็แตกต่างมากเลยเหมือนกันเพราะว่าจุนจะเป็นคนที่คิดไวทำไวครับแล้วก็คิดละเอียดมากๆแต่ว่ามันก็จะมีความเหมือนอยู่ตรงที่ผมก็เป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันคิดละเอียดแบบชอบวางแผนแบบแพลนว่าแบบวันนี้จะทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าจุนก็จะทำอะไรก็จะคิดละเอียดเหมือนกันแบบแผนล่วงหน้าตลอดแล้วก็คิดว่าแผนแบบเนี้ย
เราจะได้ประโยชน์อะไรแบบหวังผลให้ตัวเองได้แบบสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็จะมีความกวนประสาทอะไรอย่างนี้ซึ่งอันนี้ผมว่าก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองกลัวหรอกครับแต่พอไปนั่งนึกดูแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่คล้ายๆตัวผมเหมือนกันผมก็เป็นคนที่กวนคนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดแบบได้สนิทกันอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเอาตรงนั้นมาได้ใช้กับจุนเหมือนกันจุนจะคิดเยอะพอสมควรเลยครับว่าเวลาจะทำอะไรเพราะว่าเขาจะวางแผนให้ตัวเองได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะใช่เจ้าเล่ห์อะไรอย่างนี้ ครับนาโนก็เป็นตัวละครที่สดใสมากเลยครับผมสดใสแบบต่างจากเลโก้ไหมไม่มาก แต่ว่าสิ่งที่เลโก้ต้องเตรียมตัวสำหรับการเป็นนาโนเลยคือ จะตรงข้ามกับเวลาพี่ตุ้ยเตรียมตัวเป็นเปปเปอร์เลยครับคือพี่ตุ้ยจะต้องกดตัวเองลงมาใช่ไหมครับแต่ของเลโก้คือต้องปล่อยตัวเอง ต้องให้แบบเพราะตัวละครนาโนมันจะมีความลอยๆเด้งๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับผมแบบมันอารมณ์เหมือนแบบคนที่ลอยอยู่เหนือปัญหา แต่ว่าปัญหาเลยคือนาโนเขาไม่ได้มารับรู้ถึงปัญหาในวงหรือว่าปัญหาภายนอกเยอะอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมสิ่งที่เลโก้รู้สึกว่าต้องมาเป็นนาโนเลยคือเลโก้ต้องปล่อยหัวให้โล่งสุดๆเลยครับเพราะว่านาโนเขาจะมีเรื่องโฟกัสคนละแบบกับที่เลโก้โฟกัสอย่างเงี้ยมากกว่าก็จะมีวิธีการตัดสินใจชุดความคิดที่ไม่เหมือนกับเลโก้เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผมซึ่งความยากเลยผมว่าน่าจะเป็นการ deliver ตัวละครนี้ออกไปให้มีความคล้ายภายนอกจะต้องคล้ายเลโก้แต่ว่ามามองลึกๆมองแววตามองความรู้สึกหรือแม้กระทั่งแบบว่าบุคลิกท่าทางจะต้องไม่เหมือนเลโก้เนี่ยครับซับซ้อนเนาะยากเนาะเลโก้ว่าก็อาจจะเป็นปัญหาแต่ขอไม่เคลมว่าเป็นปัญหาของทุกคนละกันเป็นปัญหาที่เลโก้เคยประสบพบเจอมาเหมือนกันครับผมก็ได้มีการหยิบตรงนี้มา represent มาเสนอผ่านหน้าจอให้ทุกๆคนได้รับรู้ก็รู้สึกว่าก็ดีครับผมว่ามันก็คือการเป็นนักแสดงที่แสดงภาพของทีป๊อปอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็คืออันนี้คือโจทย์แรกที่เป็นประสบการณ์แรกของไลแคนละกันครับผมก็ยากไหมยากสำหรับเลโก้คือยากมันเหมือนต้องไปเรียนรู้ชีวิตคนอื่นเนี่ยครับผมการเป็นศิลปินที่พวกเราทำมาโดยตลอดปีกว่าๆเนี่ยมันเหมือนแค่ represent ความเป็นตัวเองออกไปแต่ทุกวันนี้คือเหมือนต้องทุกวันนี้ในซีรีส์คือเหมือนจะต้องมา represent ชีวิตของคนอื่นอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมมันมีความต่างเล็กๆน้อยๆอยู่พี่ล่ะคิดว่าไงครับ ผมก็ว่ารู้สึกว่ายากเหมือนกันครับเพราะว่าผมว่าการเป็นนักแสดงมันเหมือน เราต้องสร้างใครก็ไม่รู้มาในหัวเราครับแล้วผมว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนคิดเยอะอย่างผมเนี่ยจะคิดเยอะมากๆเวลาแบบแสดงอะไรเงี้ยแล้วตอน reacting ก็แบบคิดอยู่ในหัวตลอดว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นแบบนี้นะเว้ยมันจะตีกันในหัวครับแบบเอ้ยเราไม่ใช่แบบนี้นะแล้วคือเราเวลาแสดงก็คือต้องปล่อยใจประมาณนึงเลยครับถึงจะ deliver บทออกไปได้ดีก็รู้สึกว่ายากนะ ใช่ครับเพราะช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนตอนแรกอ่ะเราจะใช้ตัวเองเช่นวิลเลียมเนี่ยคิดความคิดเทมอย่างเงี้ยซึ่งแบบแรกๆเนี่ยมันยากมากเพราะว่าเราจะตีกันในหัวเหมือนที่พี่นัทบอกว่าเฮ้ยนี่คือวิลเลียมคิดอย่างนี้ไม่ใช่เทมอะไรเงี้ยคือมันตีกันเยอะมากซึ่งแบบว่าเราต้องใช้ความชินในการเข้าซีนเรื่อยๆแบบในการเวิร์กช็อปเรื่อยๆเพราะว่าทุกครั้งที่มีซีนยากเนี่ยมันก็พอได้เวิร์กช็อปมากขึ้นมันก็ได้แบบได้มีความเป็นเทมมากขึ้นด้วยใช่ครับเพราะว่าเหมือนพี่ทางผู้กำกับพี่มุ้ยบอกว่าเราใช้ร่างกายของวิลเลียมแต่ว่าจริงๆเราคือความคิดทุกอย่างเป็นเทมก็คือแบบเดลิเวอร์ออกไปใช่รู้สึกว่าตอนเอาเข้าวังยากกว่าเพราะว่าเหมือนผมจะ drive ในการเข้าเทมคือฟังเพลงครับคือผมกับพี่มุ้ยผู้กำกับจะสร้างเพลย์ลิสต์ของเทมขึ้นมาว่าเทมเนี่ยเวลาอยู่ในห้องเนี่ยจะชอบฟังเพลงอะไรอยู่ในห้องตัวเองชอบทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ในห้องมุมไหนของที่แบบเป็นเซฟโซนของเทมอะไรเงี้ยก็จะแบบคิดนี้แบบ imagine ขึ้นมาว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าพอเอาออกก็รู้สึกว่าเราแค่กลับมาเป็นตัวเองเพราะกลับตัวเองคือการเป็นตัวเองมันคือสบายที่สุดอะพอเป็นตัวเองปุ๊บมันก็เลยแบบโอเคนี่เราเอาออกละแต่ว่าแค่แบบมีบางทีคิดว่าใช้ชีวิตปกติแบบวิลเลียมใช้แล้วก็รู้สึกว่านี่เหมือนเทมเลยนะอะไรก็แบบมีความโจ๊กๆขึ้นมาใช่ คือผมคิดว่าปัญหาตัวละครมันไม่ได้แบบว่ายากขนาดนั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้รับบทที่แบบว่ามันต้องแบบว่าลึกซึ้งขนาดนั้นอะนึกออกป่ะใช่ไหมครับแบบว่ามันยังแบบเป็นแบบคนที่วิเลตได้อยู่เพราะว่ามันก็เป็นคนแบบทีป๊อปหรือว่าคนในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยซึ่งปัญหาของผมมันจะเป็นการพูดมากกว่าครับอย่างที่คำถามก่อนหน้านี้อะไรพวกนี้ก็น่าจะเห็นอยู่ครับผม
ก็แต่ว่าก็ดีขึ้นทุกวันครับเพราะว่าเหมือนช่วงแรกจะพูดเร็วกว่านี้พูดแบบว่าไม่ชัดกว่านี้อะไรเงี้ยครับก็ได้เวิร์กกับพี่ๆ acting coach ครับแล้วก็พี่ๆแบบว่า director ก็จะช่วยแบบว่าหาทริคหาแบบว่าหาจากพื้นฐานแบบวิธีแบบการแบบว่าพูดภาษาไทยอะไรเงี้ยออกแบบหรือว่าการแบบใช้แบบพูดพวกแม่กกแม่อะไรเงี้ยครับให้กัดคำมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบเวิร์กตรงนั้นมากกว่า ของผมมาตัวเปเปอร์จริงๆอย่างผมว่าผมก็เป็นคนแบบไม่ค่อยพูดติดขัดเท่าไหร่แต่ว่ามันต่างกับตอนเล่นซีรีส์เพราะว่าอย่างเวลาผมว่าที่ผมเป็นคนพูดไม่ติดขัดเพราะผมเป็นคนแบบพูดแล้วไม่ค่อยคิดก่อนอะไรเงี้ยแบบมันจะค่อนข้างแบบพ่นออกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพออยู่ในซีรีส์พอเป็นเปเปอร์ครับมันจะมีบทที่แบบสติ๊กมาแล้วประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเวลาแบบถ้าต้องพูดด้วยความที่เป็นเปเปอร์ก็ต้องพูดช้าลงพูดแบบเสียงโทนต่ำลงอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบมันจะดูแปลกๆแบบจังหวะพูดมันจะกลายดูแปลกๆไปมันจะดูเป็นการท่องบทมากกว่าพูดปกติอะไรเงี้ยเหมือนแรกๆก็จะแบบฝืนๆนะเพราะว่าเหมือนเราต้องพูดในสิ่งที่ตุ้ยอาจจะไม่ได้พูดในชีวิตประจำวันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องดูพูดเหมือนว่าเราพูดเป็นปกติอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้น่าจะแบบยากเวลาเพอร์ฟอร์มอะไรเงี้ยผมเวลาอยู่นะผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นแบบตุ้ยเพอร์ฟอร์มอยู่นะก็คิดว่าต้องเป็นแบบเปเปอร์อะไรเงี้ยด้วยความที่บทมันก็เราก็เป็นเปเปอร์อยู่เนาะไม่ว่าจะก่อนเข้าซีนหรือหลังเข้าซีนหรือว่าในบนเวทีมันก็คือยังต้องเป็นมาซิลอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นเปเปอร์อยู่บนนั้นผมว่ามันก็มีความยากคนละแบบจริงๆมันมีทั้งส่วนที่เหมือนแล้วก็ส่วนที่ต่าง แต่ว่าความยากเลยคือเป็นบทหลักเรื่องแรกด้วยแล้วรู้สึกว่าคือเราไม่เคยทำกันบ้านในการแสดงเยอะขนาดนี้แล้วรู้สึกว่าพอต้องมาทำจริงๆอ่ะมันลึกซึ้งกว่าที่เราเคยรู้มากๆเลยครับรู้สึกว่าแบบเราต้องจำบทให้ได้เราต้องจำทุกอย่างให้ได้หมดเลยอะไรเงี้ยเราต้องรู้ว่าแบบเราต้องเอาอะไรเข้าซีนแล้วหลังจากในซีนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเรารู้สึกว่าเราต้องแบบคือเราต้องเป็นอีกคนหนึ่งจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วระหว่างทางคือด้วยโปรเซสที่มันค่อนข้างยาวเรารู้สึกว่าแบบเราเป็นตัวละครนั้นจริงๆแล้วเราเอามาใช้ในชีวิตจริงด้วยซ้ำหมายถึงว่าแบบเราเรียนรู้อะไรมาจากตัวละครสิ่งที่ดีเราหยิบมาใช้สิ่งที่ไม่ดีแล้วสิ่งที่ไม่ดีที่ตัวละครทำแล้วเราเรียนรู้อะไรจากตัวละครอะไรเงี้ยมันมีช่วงนึงที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบหรือว่าตอนนี้เป็นคาแรคเตอร์อยู่วะทำไมคือคนรอบข้างเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเอสเปลี่ยนไปทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันหมายถึงว่าแบบคือบางทีเราพอในชีวิตจริงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเซนซิทีฟมากกว่าปกติทำไมเรารู้สึกอ่อนแอหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบหรือว่าเราเป็นตัวละครอยู่อะไรเงี้ยคือแบบเคยคุยกับพี่มุ้ยเหมือนกันเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับรู้สึกว่าปกติคือเราอาจจะด้วยช่วงเวลาที่มันนานทำให้ชุดความคิดหรือว่าการเติบโตอะไรเงี้ยครับมันก็แบบตามช่วงเวลาเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยมันก็เป็นแบบบทหลักสำคัญที่ให้อะไรกับเราเยอะมากๆจริงๆเหมือนกันนะครับจริงๆเราใช้เวลาเตรียมตัวค่อนข้างนานครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าคือเรามีหลายเลเยอร์มากเราคุยกับเมมเบอร์แต่ละคนอะเราก็คุยไม่เหมือนกันเมมเบอร์แต่ละคนในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละ EP ก็ไม่เหมือนกันแล้วเรามีคุยกับเมมเบอร์คุยกับเทมคุยกับ EP คุยกับ EP คุยกับ CEO คุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยคุยกับพี่มิกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าแบบมันต่างกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วความยากในการถ่ายทำคือเราถ่ายยาวนานมากแล้วแบบ EP 3ถ่ายคิวแรกEP 12ถ่ายคิวสุดท้ายแต่ในคิวสุดท้ายเนี่ยมี EP แรกๆอยู่ด้วยแล้วก็แบบใน EP ในคิวนึงเนี่ยมีหลาย EP ที่ต้องถ่ายเราต้องรู้ว่าแบบความสลับไปสลับมาหรือแบบเลเยอร์อะไรเราใช้โทนเสียงไหนเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แค่แบบในสิ่งที่คนดูรู้ว่าแบบมันเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่คือในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราต้อง continue feeling หรือ continue อะไรบางอย่างในแต่ละช่วงเวลาในขั้นตอนการถ่ายทำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันก็ยากตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็คุ้มค่าครับเพราะว่าคือตอนถ่ายพูดจริงๆแล้วมันเหนื่อยมากเพราะเราต้องเอาเวลาทั้งวันเนี่ยตั้งแต่แบบ6 โมงเช้าจนถึงแบบค่ำไปเลยเงี้ยก็แบบว่าเราเหมือนแบบเราได้ใช้เวลาแบบกับกองถ่ายตลอดเวลาแล้วเราต้องมีสติตลอดเวลาด้วยซึ่งแบบบางคิวเนี่ยผมกับพี่เอสเนี่ยคือด้นตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนเลยซึ่งแบบว่ามันเหนื่อยมากแต่ว่าพอเราเห็นแบบผลงานออกมารู้สึกว่าเราชื่นใจเราแบบเพราะผมไม่เคยมีซีรีส์แล้วก็ไม่เคยดูตัวเองเล่นพอแบบได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจเหมือนกันที่แบบว่าตัวเองทำมาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าผมแอบแบบคอนเซิร์นนิดนึงตอนที่แบบตอนเล่นเพราะมีบางซีนที่แบบว่าเราเล่นกันหลายเทคนิดนึงเพราะว่าด้วยคิวด้วยหรือว่าด้วยแบบผมเองที่แบบยังไม่ได้ฟิตอินขนาดนั้นแต่ว่าพอได้แบบลองดูที่ตัวเองเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคเราแบบก็โอเคนะซึ่งแบบว่ามันไม่ได้แย่เหมือนที่เราคิดใช่ประมาณนี้ครับผมขอต่อในมุมของโป้แล้วกันเพราะว่าในมุมของทางเรื่องเนี่ยอาจจะรู้เข้าใจได้ไม่หมดเพราะว่าในมุมของตัวละครโป้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปมในเรื่องของความสำเร็จ
ในความสำเร็จการช่วยคนอื่น แล้วก็แบบคิดถึงคนอื่นก่อนเสมออะไรเงี้ยครับจนรู้สึกว่าในพาร์ทในของอดีตในพาร์ทของแฟนเก่าของเอิญนะครับก็ทำให้โป้ได้เรียนรู้กับอะไรบางอย่างที่ว่าช่วยคนอื่นจนตัวเองพัง แล้วมันเป็นปมอะไรหมายถึงว่าแบบจากชีวิตที่กำลังจะดีๆประสบความสำเร็จช่วยคนอื่นจนตัวเองพัง แล้วพอมาเจอเทมอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเทมเหมือนแฟนเก่าแต่ว่าจริงๆแล้วเทมไม่เหมือนแฟนเก่าแล้วได้เรียนรู้อะไรจากเทมหมายถึงว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นคนดีอ่ะแต่ต้องมาทำอะไรเพื่อคนอื่นทำไมแล้วก็ทำแล้วได้อะไรแล้วทำไมเราถึงอยากช่วยเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนดูน่าจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยจากโป้เยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะได้ปรับใช้ในชีวิตจริงด้วยเพราะว่าตัวละครโป้มีความเป็นมนุษย์สูงมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้าดูจนจบอะครับก็น่าจะรู้ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายในการใช้ชีวิตของคนเราอะมันไม่ได้มีอะไรที่มันยุ่งยากเลยอะมันแบบเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆแล้วคนเราอะมันก็ไม่ผิดเลยที่เราจะล้อที่เราจะหลงทางอะไรไปบ้างเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็คือการใช้ชีวิตเราอนุญาตให้ตัวเองได้ตกต่ำบ้างได้เป็นคนที่ไม่เก่งบ้างได้เป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จบ้างแต่สุดท้ายแล้วคือชีวิตก็ให้อะไรกับเราเยอะมากๆแล้วเราก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นในทุกๆวันหรือแบบสุดท้ายแล้วต่อให้มันแบบอะไรไม่ดียังไงตอนจบมันอาจจะสวยงามหรือไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยก็น่าคนดูน่าจะได้เรียนรู้อะไรจากโปเยอะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นคนดีขึ้นครับ คนดีในรูปแบบที่ตัวเองพอใจแล้วกันครับผมไม่จำเป็นต้องดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องว่าดีกว่าใครเลยครับ แค่ให้ตัวเองเป็น better version ของตัวเองก็พอครับ ก็ตอนนี้นะครับกำลังเข้มข้นมากๆเลยอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะเข้มข้นมากๆแล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตาคอยมาตลอดนะครับแล้วก็ตั้งใจทำมากๆจริงๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับขอบคุณครับ